วัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปตะลุยเที่ยวกันที่ตลาดนัดกลางคืน JJ Green กันค่ะเรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่นิยมอย่างมากในกลุ่มวัยรุ่นซึ่งในทุกเย็นของวันเสาร์และอาทิตย์ต่อเนื่องไปจนถึงเที่ยงคืนจะเป็นเหมือนจุดนัดพบของบรรดาคนทุกเพศทุกวัยเพื่อมาเดินเที่ยวเล่นกันแบบชิลๆหรือจะมาช็อปเพลินๆกับร้านค้าหลากหลายร้านและรวมไปถึงร้านอาหารที่น่าเย้ายวนใจเป็นสถานที่ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งเลยค่ะคุณผู้ฟังการเดินทางก็มาง่ายด้วยรถไฟฟ้าลงสถานีหมอชิตหรือจะเป็นรถประจำทางก็ได้นะคะสำหรับครั้งหน้าแชร์ทราเวลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามกันนะคะแชร์ทราเวลสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เรามีแผนสำหรับทุกคนที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวขอเสนอสถานที่สุดชิคพาครอบครัวไปเที่ยวได้แถมใช้เวลาแค่วันเดียวแบบไปเช้าเย็นกลับกันที่ Dinosaur Planet ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 22 จะเดินทางโดยรถยนต์หรือรถไฟฟ้าไปลงที่สถานีพร้อมพรงก็ได้ที่นี่คือสวนสนุกที่มีทีมไดโนเสาร์เหมือนพาทุกคนไปสู่ในยุคที่ไดโนเสาร์ยังเดินกันเพ่นพ่านประหนึ่งอยู่ในหนังจูราสสิกมีทั้งกิจกรรมสนุกสนานหุ่นจำลองไดโนเสาร์ตัวโตเมืองแห่งไดโนเสาร์และมีความรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของไดโนเสาร์ให้ได้ดูมากมายแล้วแบบนี้จะไม่ร้องว้าวได้ยังไงจริงไหมคะสำหรับครั้งหน้าแชร์ทราเวลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามกันนะคะแชร์ทราเวลสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปเที่ยวกันที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชิคๆที่ตั้งอยู่ด้านหลังของห้างซีคอนสแควร์ที่นี่มีร้านค้าจำนวนมากแบ่งเป็นโซนอาหารและโซนเสื้อผ้าโดยจุดเด่นของที่นี่นั้นคือมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทั้งไทยและเทศให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวได้ชมกันหรือใครที่ชอบถ่ายรูปหรือชอบบรรยากาศเก่าๆก็มีโรงรถคลาสสิกมีมุมเท่ๆให้ได้แชะภาพสวยๆไปอวดเพื่อนจนให้ต้องอิจฉาจนอยากที่จะตามมาเที่ยวด้วยคุณผู้ฟังลองมาเยี่ยมชมบรรยากาศสุดชิลที่นี่กันได้นะคะเปิดทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์สำหรับครั้งหน้าแชร์ทราเวลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามกันนะคะแชร์ทราเวลสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปเที่ยวสถานที่สุดฟินกับบรรยากาศและการเดินทางที่แสนสะดวกนั่นก็คือท่ามหาราชท่ามหาราชตั้งอยู่ติดกับโค้งน้ำเจ้าพระยาตรงข้ามกับท่าเรือวังหลังสถานที่สุดชิคเหมาะแก่การถ่ายรูปนั่งจิบกาแฟเย็นๆภายในท่าเรือที่มีศูนย์การค้ามีร้านเสื้อผ้าร้านขนมให้เลือกซื้อเลือกทานกันและมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนเป็นแหล่งวัฒนธรรมอันยาวนานที่สวยงามคุณผู้ฟังลองมาเยี่ยมชมที่ท่ามหาราชนี้กันได้นะคะรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังกับบรรยากาศแน่นอนค่ะสำหรับครั้งหน้าแชร์ทราเวลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามกันนะคะแชร์ทราเวลสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปเที่ยวกันที่เยาวราชตอนกลางคืนเยาวราชหรือชัยนาทาวน์เมืองไทยถือเป็นแหล่งของกินสุดฮิตของวัยรุ่นและคนทำงานที่ชอบซอกแซกหาของกินอร่อยๆยามค่ำคืนซึ่งร้านอาหารจำนวนมากมายในย่านนี้ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังทั้งของคาวและของหวานเรียกได้ว่าถูกใจและถูกปากในยามค่ำคืนถนนสายเยาวราชยังเต็มไปด้วยกลิ่นคล้าคลุ้งของอาหารและบรรยากาศของไฟตามร้านอาหารทำให้ถนนสายเยาวราชนั้นสวยงามพร้อมถ่ายรูปกับบรรยากาศของเยาวราชการเดินทางก็แสนสะดวกมาได้ทั้งรถส่วนตัวและรถโดยสารประจำทางขอแนะนำท่านผู้ฟังนั่งรถแท็กซี่มาก็อาจจะสะดวกมากกว่าสำหรับครั้งหน้า
แชร์ทราเวลจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามกันนะคะ